จับตาสัญญาณของลมหนาวกระแสลมเริ่มเปลี่ยนทิศในบางพื้นที่จะสัมผัสได้ว่าจะมีอากาศเย็นซึมๆเข้ามาในบางช่วงเวลาฉะนั้นในคลิปวิดีโอนี้แอดมินจึงได้พาดหน้าปกคลิปว่าสายฝนพร้อมลมหนาวและสัญญาณลมเปลี่ยนทิศให้เริ่มจับตาพยากรณ์อากาศตั้งแต่วันที่ 26 กันยายนถึง 5 ตุลาคม 2567 นี้เปิดมาเริ่มต้นกันในช่วงเย็นถึงค่ำของวันนี้นะครับวันพุธที่ 25 กันยายน 2567 เผื่อว่าบางท่านยังคงคิดถึงพายุอยู่นะครับขณะนี้นะครับพายุอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของทางประเทศฟิลิปปินส์นะครับยังคงเป็นพายุระดับ Depression นะครับ 18W แล้วก็มีความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมใกล้ๆกันนะครับ 95W ซึ่งพายุลูกดังกล่าวในช่วงระหว่างวันที่ 26 ก็คือตั้งแต่วันพรุ่งนี้จนถึงช่วงวันที่ 27 กันยายนนะครับก็จะขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้กับบริเวณทางประเทศฟิลิปปินส์ทางตอนบนนะครับซึ่งก็ต้องคอยจับตากันต่อไปว่าท้ายที่สุดแล้วพายุลูกนี้จะเคลื่อนตัวพาดผ่านลงสู่ทะเลจีนใต้ของบ้านเราหรือเปล่าแล้วก็มีปัจจัยที่ไม่สามารถมองข้ามได้นั่นก็คือความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่จะเริ่มทรงอิทธิพลนะครับเริ่มแผ่มาจากประเทศจีนเริ่มซึมๆเข้ามาปกคลุมทางเวียดนามทางลาวแล้วก็รวมถึงปกคลุมทางภาคเหนือกับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของทางประเทศไทยด้วยกำลังที่ค่อนข้างอ่อนโดยเฉพาะในช่วงเช้ามืดถึงช่วงเช้าแอดมินกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าถ้าหากว่าพายุลูกนี้เคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้แล้วก็มีแนวโน้มหรือว่ามีวี่แววที่จะมาเข้าใกล้กับบริเวณชายฝั่งของทางประเทศเวียดนามทางตอนกลางเมื่อไหร่นะครับแอดมินบอกได้คำเดียวเลยว่าพายุลูกนี้มีเฮที่จะกดต่ำลงมาปกคลุมทางอีสานกลางถึงล่าง 100% อย่างแน่นอนนะครับแต่เราต้องคอยจับตาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับเส้นทางของพายุลูกนี้จะไปในทิศทางใดกันแน่ลักษณะสภาพอากาศประจำวันนี้และอีก7วันข้างหน้าจะเป็นเช่นไรแนวโน้มความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจะเริ่มส่งอิทธิพลกับลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยประมาณวันที่เท่าไหร่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเป็นเช่นไรต่อไปและเส้นทางของพายุลูกดังกล่าวเราต้องมาอัปเดตกันต่อเนื่องนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้กับรุดสิทธิคนจนคลิปนี้ครับฝากกดติดตามถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดจากการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางช่องของเราได้อัปโหลดลงครับเอาละครับท่านผู้ชมเปิดมาเริ่มต้นกันในช่วงแรกของคลิปวิดีโอก็คือประมาณช่วงเย็นถึงค่ำของวันพุธที่ 25 กันยายน 2567 นะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับลักษณะสภาพอากาศในช่วงนี้ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าในช่วงนี้แนวของร่องมรสุมนะครับจะสวิงค่อนข้างรุนแรงนะครับเนื่องจากว่ามีความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่เป็นปัจจัยร่วมนะครับเข้ามากระทำให้แทรกซึมเข้ามาปกคลุมบริเวณทางภาคเหนือกับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้ในบางช่วงเวลานะครับส่งผลทำให้แนวร่องมรสุมจะมีการเบี่ยงที่ค่อนข้างรุนแรงลักษณะเช่นนี้ส่งผลทำให้ลักษณะฝนนะครับในประเทศไทยจะมีการตกกระจายตัวแต่จะตกแบบบางๆนะครับพร้อมกับจะมีลมเย็นหรือว่าลมหนาวแบบซึมๆอ่อนๆเกิดขึ้นเม็ดฝนจะเม็ดเล็กลงและกลุ่มเมฆฝนก็จะบางตัวลงเนื่องมาจากว่าแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาดูในเรื่องของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าตั้งแต่ช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้พุธที่ 25 กันยายนนะครับกระแสของลมมรสุมนะครับจะมีกำลังค่อนข้างอ่อนนะครับปกคลุมแถวบริเวณทางทะเลอันดามันโดยเฉพาะทางทะเลอันดามันตอนบนแล้วก็บริเวณทางภาคเหนือเท่านั้นนะครับส่วนในภาคอื่นๆหรือว่าในพื้นที่อื่นๆนะครับมรสุมมีกำลังอ่อนลงเรียบร้อยยกเว้นบริเวณทางภาคใต้นะครับกระแสของลมมรสุมเริ่มมีการแปรปรวนเดี๋ยวก็มาจากทางตะวันตกเฉียงใต้เดี๋ยวก็มาจากทางตะวันออกนะครับนี่เป็นสัญญาณที่ลมนะครับเริ่มมีการเปลี่ยนทิศแอดมินจึงได้พาดหน้าปกคลิปว่าจับตาสัญญาณของลมเปลี่ยนทิศด้วยจำกันได้ไหมครับจากปัจจัยต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้เราทราบถึงสภาพอากาศนะครับในอนาคตว่าอากาศจะเริ่มค่อนข้างมีการแปรปรวนนะครับเนื่องจากว่าจะเริ่มมีการผันแปรของฤดูกาลเข้ามาร่วมนะครับก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกท่านส่วนในเรื่องของปริมาณฝนตกแช่ตกกระจายตัวและบางพื้นที่อาจจะมีปริมาณของฝนตกหนักนะครับลักษณะเช่นนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้กับบริเวณทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและก็ทางภาคใต้ขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่บริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากปริมาณของฝนตกหนักและปริมาณฝนตกสะสมซึ่งอาจทำ
ำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มสำหรับในเรื่องของคลื่นลมทะเลทางทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็ทางอ่าวไทยเริ่มมีกำลังอ่อนลงนะครับเนื่องจากว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มมีกำลังอ่อนแล้วก็ค่อนข้างที่จะเริ่มมีการแปรปรวนแล้วนะครับจึงทำให้บริเวณทางทะเลอันดามันแล้วก็ทางอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงอยู่ประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วยติดตามพยากรณ์อากาศรายภาคในอีก24ชั่วโมงข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยาบริเวณทางภาคเหนือท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ60ของพื้นที่และฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแพร่น่านจังหวัดกำแพงเพชรอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรและจังหวัดเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ60ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยชัยภูมิหนองบัวลำพูหนองคายและจังหวัดนครราชสีมาภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ40ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ60ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราดภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ60ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลายะลาและนราธิวาสภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ60ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่จังหวัดตรังและจังหวัดสตูลทางด้านกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ60ของพื้นที่และเสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งจากนั้นแอดมินจะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตลักษณะสภาพอากาศจากแบบจำลองเราจะทำการเคลื่อนเวลาไปดูในช่วง5นาฬิกาหรือก็คือช่วงเช้ามืดของวันพฤหัสบดีที่26กันยายน2567ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่ากลุ่มฝนจะมีการตกกระจายตัวแต่ค่อนข้างบางเม็ดหรือว่าเม็ดเล็กปกคลุมอยู่ทางประเทศไทยตอนบนเป็นส่วนใหญ่และถ้าหากท่านผู้ชมสังเกตบริเวณทางภาคเหนือนะครับก็จะสามารถมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางแห่งแต่จะเป็นฝนตกหนักปานกลางนะครับก็คือแถวทางดอยสะเก็ดแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ทางดงป่าจูจังหวัดลำพูนดอนหลวงห้วยทรายอ่อนกลางและบ้านหลวงนี่คือพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักปานกลางนอกนั้นก็จะเป็นตกกระจายตัวอยู่ตามโซนนะครับจังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางเชียงรายพะเยาน่านนะครับแล้วก็ตามโซนภาคเหนือตอนล่างนะครับทางสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรทางเพชรบูรณ์จังหวัดตากนะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมสังเกตในเรื่องของความเย็นนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าก็จะมีเส้นไอโซบาร์ที่1012ลงมาตัดผ่านบริเวณทางภาคเหนือนะครับแล้วก็บริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงทางตอนบนนะครับก็คือตัดผ่านแถวทางจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายจังหวัดอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมแถวทางกาฬสินธุ์และจังหวัดมุกดาหารในพื้นที่ต่างๆเหล่านี้ที่เอ่ยมานะครับก็จะมีอากาศเย็นซึมๆเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดจนถึงช่วงเช้านะครับถ้าหากว่าเราเคลื่อนเวลาไปดูในช่วงสัก10นาฬิกาท่านผู้ชมจะเห็นภาพอย่างเป็นรูปธรรมนะครับจะมีเส้นไอโซบาร์ที่1014หรือก็คือเส้นของเกณฑ์อากาศเย็นนะครับจะเคลื่อนตัวหรือว่าดันลงมานะครับเป็นริมๆปกคลุมบริเวณทางภาคเหนือนะครับแล้วก็ทางสปป.ลาวนะครับพาดผ่านแถวนี้ก็จะทำให้พื้นที่ต่างๆจะเริ่มเป็นสเกลสีน้ำตาลนะครับหมายถึงว่าความเย็นแทรกซึมลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่แถวทางแม่ฮ่องสอนนะครับเชียงดาวชัยปราการแม่ไอหลวงทางเชียงใหม่พะเยาจังหวัดน่านนะครับแถวจังหวัดแพร่จังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็แถวสุโขทัยรวมถึงทางจังหวัดตากอุ้มผางนาตาโพนะครับพื้นที่ต่างๆเหล่านี้ก็จะมีอากาศเย็นก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพนะครับแล้วก็รวมถึงทางเพชรบูรณ์นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็จังหวัดเลยนะครับทางหนองคายทางอุดรแล้วก็หนองบัวลำพูนะครับจะมีอากาศเย็นอ่อนๆเกิดขึ้นในช่วงเช้ามืดถึงช่วงเช้าก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับจากนั้นเราไปดูในเรื่องของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กันบ้างนะครับในช่วงตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับพฤหัสบดีที่26กันยายน2567นะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามันบริเวณทางประเทศไทยแล้วก็ทางอ่าวไทยนะครับจะเริ่มมีกำลังอ่อนและทิศทางของกระแสลมมรสุมก็จะค่อนข้างแปรปรวนนะครับก็พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของทิศทางลมกันด้วยนะครับโดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้นะครับพื้นที่ที่อยู่แถวนี้นะครับก็คือบริเวณทางภาค
กลางตอนล่างกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างแล้วก็บริเวณทางภาคใต้โดยเฉพาะทางภาคใต้ตอนกลางถึงตอนล่างนะครับมรสุมนะครับที่เคยมาจากทางฝั่งตะวันตกเฉียงใต้จะเปลี่ยนนะครับมาจากทางตะวันออกและจากทางตะวันออกเฉียงเหนือจากปัจจัยต่างๆเหล่านี้เรากลับมาดูในเรื่องของฝนฟ้าท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าพอเราเคลื่อนไปดูซักในช่วงเวลา 16 นาฬิกาของวันพฤหัสบดีที่ 26 กันยายนนะครับก็คือประมาณช่วงเย็นๆค่ำๆจากการที่เริ่มมีการเปลี่ยนถ่ายของอุณหภูมินะครับก็ส่งผลทำให้เริ่มเกิดการสวิงค่อนข้างรุนแรงของแนวร่องมรสุมหรือแนวปะทะอากาศนะครับก็จะทำให้มีปริมาณของฝนนะครับสามารถกระจายตัวเกิดขึ้นได้แล้วก็จะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในช่วงวันแล้วก็เวลาดังกล่าวที่เรากำลังดูกันอยู่นะครับก็จะเน้นอยู่ทางภาคเหนือนะครับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือในฝั่งของตะวันตกนะครับก็คือแถวทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือต่อกับบริเวณทางภาคเหนือภาคกลางแล้วก็ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับเช่นชัยภูมินะครับทางขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์และนครราชสีมาบริเวณทางภาคตะวันออกทางภาคกลางตอนล่างนะครับโดยเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลนะครับก็เสี่ยงที่จะเจอปริมาณของฝนตกหนักปานกลางเกิดขึ้นได้ในบางแห่งแล้วก็บริเวณทางภาคใต้ตลอดช่วงและจะเน้นทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็คือทางฝั่งอ่าวไทยจะเริ่มมีปริมาณของฝนเยอะกว่าทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกแล้วนะครับจากนั้นเราจะทำการเคลื่อนไปดูต่อในช่วงของวันศุกร์ที่ 27 กันยายน 2567 นะครับในวันนี้นะครับมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนก็ยังคงซึมๆมาปกคลุมทางประเทศไทยตอนบนในช่วงเช้ามืดถึงช่วงเช้ามรสุมตะวันออกมีกำลังค่อนข้างอ่อนยังคงปกคลุมอยู่ทางบริเวณทะเลจีนใต้ทางอ่าวไทยบริเวณทางประเทศไทยแล้วก็ทางทะเลอันดามันด้วยกำลังที่ค่อนข้างอ่อนในขณะที่พอเรามาดูในเรื่องของฝนฟ้านะครับในมหาสมุทรแปซิฟิกทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของทางประเทศฟิลิปปินส์นะครับพายุลูกนี้นะครับก็ได้เคลื่อนตัวเข้าใกล้กับบริเวณทางชายฝั่งทางตอนบนของทางประเทศฟิลิปปินส์นะครับโดยมีแนวโน้มจากการอัปเดตล่าสุดว่าจะเคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้ในช่วงระยะสั้นๆจากการอัปเดตล่าสุดนะครับจากการที่มีพายุลูกนี้ปรากฏขึ้นนะครับก็จะเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นนะครับเพื่อไปหล่อเลี้ยงตัวเองซึ่งก็ต้องคอยจับตาเส้นทางกันต่อไปว่าท้ายที่สุดเส้นทางจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่แต่ที่แน่นอนก็คือปริมาณของกลุ่มฝนในประเทศไทยจะลดลงในช่วงของวันศุกร์ที่ 27 กันยายนเป็นต้นไปเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นภาพอย่างเป็นรูปธรรมแอดมินจะทำการเคลื่อนไปดูในช่วงเวลา 17 นาฬิกาของวันศุกร์ที่ 27 กันยายนซึ่งเป็นช่วงที่ปริมาณของกลุ่มฝนถือว่าเยอะที่สุดในช่วงของวันนี้นะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าจากการที่แบบจำลองอัปเดตจะให้สเกลที่เป็นสีฟ้าแทนค่าปริมาณของกลุ่มความชื้นหรือว่ากลุ่มเมฆฝนจะค่อนข้างบางตัวลงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักปานกลางในประเทศไทยตอนบนไม่เห็นเลยนะครับจะมีก็เพียงแค่ปริมาณของฝนเล็กน้อยปกคลุมทางภาคเหนือกระจายตัวภาคตะวันออกเฉียงเหนือกระจายตัวภาคกลางกระจายตัวภาคตะวันออกเน้นตามแนวชายฝั่งฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราดกลุ่มฝนทางภาคใต้ตอนบนปกคลุมก็มีกำลังค่อนข้างอ่อนตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงมาทางภาคใต้ตอนล่างถึงจะมีโอกาสเจอปริมาณของฝนตกหนักปานกลางกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในบางแห่งนะครับก็ตั้งแต่แถวทางชุมพรนะครับหลังสวนแถวบริเวณทางละนองคุระบุรีท่าชนะตะกัวป่าพังงาภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ธานีนาสารทุ่งใหญ่ขนอมนครศรีธรรมราชฉะอวดจังหวัดตรังศรีริวงศ์พัทยาขออภัยครับพัทลุงหาดใหญ่นะครับทางสงขลาทางจังหวัดสตูลปัตตานียะลานราธิวาสปานาเละและทางสุไหงโกลกสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวใต้ต้องทำใจช่วงวันที่ 27 กับวันที่ 28 กันยายนนะครับเพราะจะมีปริมาณของฝนตกหนักครอบคลุมกระจายตัวเกิดขึ้นได้หลายพื้นที่ในช่วง2วันนี้เท่านั้นนะครับ27 และ 28 กันยายนนะครับเนื่องจากว่าทิศทางของมรสุมในช่วงประมาณตั้งแต่วันพรุ่งนี้จนถึงประมาณวันที่ 28 กันยายนจะค่อนข้างแปรปรวนนะครับจะเป็นกระแสของลมมรสุมที่มาจากทางตะวันออกก็ส่งผลทำให้ทางภาคใต้นะครับก็จะได้รับอานิสงส์ทางจุดนี้เต็มๆพื้นที่ไหนต้องการน้ำนะครับนี่คือโอกาสของชาวใต้นะครับในช่วงวันที่ 27 แล้วก็ 28 กันยายนซึ่งในช่วงนี้นะครับทางภาคใต้ตอนล่างก็มีปริมาณของฝนตกหนักกันทุกวันอยู่แล้วแหละครับจากนั้นเรามาอัปเดตเส้นทางของพายุจากการอัปเดตล่าสุดประจำช่วงเย็นย่ำค่ำมืดวันนี้นะครับพุธที่ 25 กันยายนนะครับอัปเดตเส้นทางของพายุลูกดังกล่าวนี้จากการอัปเดตล่าสุดก็ยังไม่อนุญาตให้พายุลูกนี้เคลื่อนตัว
ลงทะเลจีนใต้นะครับก็หมายความว่าพายุลูกนี้จะสามารถเคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้ได้ในช่วงระยะสั้นๆนะครับก็ประมาณถึงช่วงปลายเดือนกันยายนนะครับจากนั้นเนี่ยประมาณช่วงตั้งแต่วันที่1ตุลาคมพายุลูกนี้ก็จะเคลื่อนตัวพาดผ่านทางไต้หวันนะครับแล้วก็จะไปลงสู่บริเวณทางมหาสมุทรแปซิฟิกต่อไปนะครับก็มีแนวโน้มที่จะไปเคลื่อนตัวพาดผ่านแถวทางชายฝั่งของทางประเทศจีนต่อไปนะครับซึ่งหากว่าท้ายที่สุดเส้นทางเป็นอย่างนี้นะครับก็จะไม่มีผลกระทบอะไรกับลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยของบ้านเราแต่สิ่งที่เราห้ามประมาทเด็ดขาดก็คือเราต้องหมั่นเข้ามาเช็คสภาพอากาศในช่วงนี้นะครับว่าเส้นทางของพายุท้ายที่สุดจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมานี่ตั้งรับกันไม่ทันเลยนะครับแล้วก็บวกกับสภาพอากาศเริ่มมีการเปลี่ยนถ่ายของฤดูกาลเกิดขึ้นก็ทำให้มีเริ่มเกิดปรากฏการณ์หลายๆอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ปีนี้เป็นปีของลานิญญาด้วยนะครับยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องต่อไปเอาละครับสุดท้ายนี้แอดมินขอคนละ1กำลังใจครับหากว่าท่านใดที่ฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานได้จัดทำคลิปวิดีโอดีๆต่อไปด้วยนะครับถ้าหากว่ากดกันแล้วก็ขอขอบพระคุณครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดมินรุดสิทธิคนจนสวัสดีครับ